ฟังดีๆลองหาหูฟังมาใส่นะครับท่านจะเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลงได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าชุดนี้นั้นสินค้านั้นเป็นแบรนด์โฟคัลนะครับแบรนด์ไฮเอ็นนะครับอันนี้ก็ฟังจากตัวเครื่องเล่นเดิมรถนะครับชุดนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับสำหรับรถครอบครัวแบบนี้ที่ไม่อยากที่จะดัดแปลงสภาพรถเลยนะครับเพียงแค่การเปลี่ยนแค่ลำโพงเดิมรถนะครับเป็นตัวใหม่นะครับก็เป็นแบรนด์ของโฟคัลนะครับก็ได้เสียงดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวนะครับเป็นซับบ็อกนะครับขนาด8 นิ้วโฟคัลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้นั้นทำอะไรไปบ้างนะครับทำไมเสียงไพเราะจังเลยนะครับมานะครับเริ่มต้นจากการนะครับก็คือแดมประตูนะครับอันนี้แดมประตูทั้งชั้นในนะครับเริ่มต้นจากแดมประตูชั้นในแล้วก็นะครับหยุดการสั่นของตัวเหล็กนะครับแล้วก็แดมชั้นนอกนะครับเพื่อที่จะสร้างตู้ให้กับตัวลำโพง
นะครับแล้วก็ติดตั้งในเรื่องของลำโพงเข้าไปนะครับโฟกัลนะครับตัวนี้เป็นพาสซีฟนะครับคอร์เวอร์นะครับเสียงกลางขนาด 6.5 นิ้วนะครับหน้าและหลังข้างหลังจะเป็นชนิดแกนร่วมนะครับตั้งเข้าไปแบบนี้นะครับการแดมช่วยเสริมสร้างมิติให้กับตัวลำโพงทำให้ลำโพงนั้นเกิดลำโพงนั้นทำให้ประตูนั้นเป็นตู้นะครับทำให้ประตูนั้นเป็นตู้นะครับอันนี้ก็คืองานรอคอนเนอร์ขึ้นมานะครับปรับมุมองศาให้ได้ฟังที่ได้เสียงที่ไพเราะนะครับชุดนี้เน้นการฟังในรถเนี่ยเรียกว่า 100% นะครับเสียงกลางคู่หน้าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับชุดนี้เลย 165 AS Focal นะครับซับบ็อกนะครับเป็น Focal ตัวนี้ครับขนาด 8 นิ้วนะครับคู่หลัง 6.5 นิ้วนะครับ 165 A4 Focal นะครับจัดโปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับโปรโมชั่น 29,500 บาทนะครับราคานี้พร้อมติดตั้งแถมแดมฟรีรอบคันนะครับโฟกัลเนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับไฮเอ็นด์นะครับที่โด่งดังในเรื่องของเครื่องเสียงบ้านนะครับเครื่องเสียงบ้านเนี่ยนะครับโฟกัลนี่นะครับแบรนด์ระดับต้นๆเลยนะครับซึ่งราคาของเครื่องเสียงบ้านที่เล่นกันอยู่เนี่ยเป็นราคาเป็นหลักล้านนะครับเราก็จะได้รถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องมี power amp ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่จับลำโพงเปลี่ยนไปที่ประตูแล้วก็แดมเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของซับบ็อกในเรื่องของโฟกัลนะครับเบสนุ่มมากนะครับเบสนุ่มมากถ้าเทียบกับโฟกัลแล้วเทียบกับแบรนด์ตามท้องตลาดเนี่ยเบสจะคำว่าเบสบ็อกคือบล็อกจริงๆนะครับเปิดมาดังพล็อกอันนั้นคือเบสบ็อกของแท้นะครับแต่โฟกัลเนี่ยเบสนุ่มมากเหมือนตีตู้เลยนะครับเหมือนที่เราตีตู้แบบได้ปริมาตรเลยนะครับโฟกัลทำออกมาได้ดีจริงๆในเรื่องของซับบ็อกเสียงกลางเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์ของโฟกัลอยู่แล้วครับหายห่วงนะครับเสียงที่มีความชัดลึกตื้นหนาบางได้เวทีเสียงดีมากเลยทีเดียวนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้สนใจก็เข้าไปจองคิวได้เลยนะครับชุดนี้ติดตั้งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋ง SUV นะครับได้หมดเลยนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ